ไม่เกินความคาดหมายเพราะเป็นไปตามสเต็ปของกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติขยายเวลาให้พรรคก้าวไกลส่งคำชี้แจงแก้ต่างในคดียุบพรรคศาลให้เวลาต่อลมหายใจดิ้นเฮือกสุดท้ายไปสักระยะแต่ศาลหั่นเวลาเหลือ15วันจากเดิมที่พรรคก้าวไกลขอมาเต็มแม็กซ์30วันขีดเส้นตายภายใน3พฤษภาคมนี้พรรคก้าวไกลต้องส่งคำชี้แจงแก้ตัวแต่ในมุมของคอการเมืองอย่างนายสามารถเจนชัยจิตวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวอย่างมั่นใจว่าพอครบกำหนดเส้นตาย3พฤษภาคมนี้ฟันธงล่วงหน้าได้เลยว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ชี้แจงแก้ต่างอะไรเพราะพรรคก้าวไกลชี้แจงไปหมดแล้วตั้งแต่วันที่31มกราคมซึ่งเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้แล้วแต่ครั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ส่งเรื่อง44สสที่ลงชื่อร่วมแก้ไขมาตรา112มาด้วยฉะนั้นในวันที่ครบกำหนดแก้ต่างคดีล้มล้างการปกครองถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้ส่งอะไรมาศาลจะนัดอ่านคำพิพากษาแน่นอนแปะข้างฝาไว้ได้เลยว่าจะเป็นวันที่10หรือวันที่17พฤษภาคมนี้ประจวบเหมาะกับวันที่11พฤษภาคมสมาชิกวุฒิสภาหรือสวชุดเก่าจะหมดอายุไปพร้อมกับอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา272แต่ถ้าดิ้นรนเปลี่ยนขั้วรัฐบาลคงทำไม่ได้อีกแล้วยิ่งนับถอยหลังเลือกตั้งสวชุดใหม่200คนยิ่งได้เห็นการเคลื่อนไหวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจากคดียุบพรรคอนาคตใหม่อัดฉีดแคมเปญ1บ้าน1ผู้สมัครสวเดินสายรณรงค์อย่างหนักหน่วงประเดิมแคมเปญล่องใต้ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้ผู้เลือกสวได้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกคนที่จะเป็นสวการกระทำเช่นนี้ของนายธนาธรในสายตานายสมชายแสวงการสวเห็นว่าเข้าข่ายหัวในกระบวนการเลือกกันเองของสวหากกกตไม่ดำเนินการใดๆเชื่อว่าจะมีปัญหาในกระบวนการได้มาของสวจะมีผู้ไปร้องเรียนที่อาจทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคตได้นั่นคือล้มกระดานเลือกตั้งสวชุดใหม่นายสมชัยกล่าวอีกว่าอีกไม่กี่วันจะครบ1ปีของการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่14พฤษภาคม2566ยังไม่พบว่ากกตได้ดำเนินการเอาผิดเกี่ยวกับผู้ที่ทุจริตในการเลือกตั้งที่พบ71บัญชีแต่พบว่าดำเนินการเพียง1บัญชีคือให้ใบแดงเขต8จังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนที่เหลือพบว่ายกไป30บัญชีส่วนอีก40บัญชีกกตยังไม่ดำเนินการใดๆหรือจะปล่อยผีกรณีดังกล่าวสังคมตั้งคำถามว่ากกตละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือไม่กรณีของกกตไม่ดำเนินการเกี่ยวกับข้อร้องเรียนทุจริตเลือกตั้งของสสหากเกิดขึ้นกับสวชุดใหม่ที่เลือกกันเองมีกรณีการร้องเรียนของผู้ที่ประสงค์เป็นสวแต่ไม่ได้เพราะมีกระบวนการจัดตั้งกระบวนการหัวกันของกลุ่มการเมืองพรรคการเมืองหรือกลุ่มบ้านใหญ่แล้วกกตปล่อยผีไปก่อนแล้วสอยทีหลังอาจจะเกิดกรณีที่ทำให้มีปัญหากระทบต่องานสภาและทำให้เกิดสูญญากาศได้แว่วข่าวว่าทิศทางการพิจารณาคดีล้มล้างการปกครองไม่น่าพลิกล็อกกรรมการบริหารพรรคจะโดนโทษแบนห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองที่จดทะเบียนขึ้นใหม่เป็นระยะเวลา10ปีจึงเช็คท่าทีแกนนำพรรคก้าวไกลทั้งนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคออกอาการปากกล้าขาสั่นปากบอกจะสู้คดีเต็มที่แต่กลับยืดเวลาแก้ต่างออกไปขณะเดียวกันตัวเองก็รู้ชะตาล่วงหน้าว่าพรรคก้าวไกลถูกยุบแน่จึงออกมาปั่นกระแสยิ่งยุบยิ่งโตราวติดเทอร์โบดังคำพูดที่นายพิธากล่าวว่าเรากลับมาสู้กันในระบบดีกว่าเพราะทุกการกระทำมีผลลัพธ์ของการกระทำผมก็ยังไม่รู้ว่าคนที่มีอำนาจจะยุบพรรคถามตัวเองหรือยังว่ายุบแล้วได้อะไรขึ้นมาในระยะสั้นนั้นอาจทำให้พวกผมอ่อนแอลงแต่อย่าลืมว่ามันคือการติดเทอร์โบให้กับพวกผมเหมือนกันซึ่งจะทำให้ได้แต้มต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้าส่วนที่มีการมองว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าเป็นการซ้อกร่อนบ่อนทำลายซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการยุบพรรคนั้นนายพิธาระบุว่ากฎหมายมีหลายมาตราเพราะฉะนั้นต้องดูกฎหมายมาตรานั้นมีเจตนารมณ์อย่างไรมีไว้ป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำก็สัดส่วนหนึ่งถ้าเป็นอันที่จะต้องถึงประหารทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่งมันกระทบกับประชาธิปไตยทั้งหมดฉะนั้นแค่มีคำวินิจฉัยแบบเดิมมาก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักโทษจะเท่ากันในส่วนของเรายังมีเวลาในการทำคำชี้แจงทางกฎหมายไปขณะที่นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าการเติบโตของพรรคก้าวไกลไม่ได้ขึ้นอยู่กับการไม่ยุบหรือยุบพรรคแต่ขึ้นอยู่กับแนวทางการทำงานรวมถึงนโยบายที่จะสามารถตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนได้หรือไม่คงไม่มีใครหวังว่าตัวเองจะถูกยุบเพื่อให้เติบโตขึ้นเรายังเชื่อมั่นว่า
ถ้าพรรคสามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้ เรายิ่งเติบโตก็ยิ่งเข้มแข็งบรรดาคอการเมืองที่ติดตามคดีนี้มองว่าหากพิจารณาความผิดและข้อกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ว่ามีพฤติกรรมเป็นปฏิบัติต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและยังมีพฤติกรรมบ่อนเซาะทำลายสถาบันทางกกต.ส่งเรื่องให้ทางศาลรัฐธรรมนูญยุบหรือไม่ยุบพรรคเท่านั้นไม่ได้จะวินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ดังนั้นกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกลและให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา10 ปีคณะก้าวหน้าของนายธนาธรเดินหน้ายึดสภาสูงเพราะมั่นใจว่าแนวร่วมพรรคส้มยังเหนียวแน่นสามารถส่งเครือข่ายเข้าวินได้สำเร็จขณะที่พรรคก้าวไกลเหลือเวลาน้อยเต็มทนเพราะรู้ชะตากรรมตัวเองว่าถูกยุบพรรคตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีจึงพยายามซื้อเวลาให้นานที่สุดจะได้มีเวลาตั้งหลักไปปั้นนักรบแถว3ขึ้นมาแทนเพราะนักรบแถว2ยุคพิธาและชัยธวัฒน์หรือเหล่าสสตัวตึงโดนโทษแบนการระนาวไม่เหลือสู้ศึกการเลือกตั้งในอีก3 ปีข้างหน้าหลังรัฐบาลชุดปัจจุบันหมดวาระและจัดการเลือกตั้งใหม่จับตาดูโนมินีพรรคก้าวไกลและร่างทรงคณะก้าวหน้าลงสนามเลือกตั้งสวเร็วๆนี้ไม่นานได้รู้กันยิ่งยุบยิ่งโตหรือยิ่งยุบยิ่งฝ่อกันแน่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ